เมื่อเจ้าหญิงจากยุคอียิปต์โบราณที่ถูกทำให้กลายเป็นมัมมี่ทั้งเป็นถูกฝังไว้กลางทะเลทรายเป็นเวลาหลายพันปีถูกปลุกให้ตื่นขึ้นโดยทหารนักล่าสมบัติที่ชอบนำของโบราณไปขายในตลาดมืด The Mummy ออกฉายในปี 2017 ผลงานการกำกับของอเล็กซ์ เคอร์สแมนผู้เขียนบท The Amazing Spider-Man ภาค 2 และ Star Trek นำแสดงโดยทอม ครูซ แอนนาเบล วอลลิสและรัสเซล โครว์โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องหรือเป็นภาคต่อของภาพยนตร์ The Mummy 3 คืนชีพจักรพรรดิมังกรแต่อย่างใดพันตรีนิก มอร์ตันทหารนักล่าสมบัติค้นพบโลงศพหินโบราณของเจ้าหญิงจากยุคอียิปต์โบราณอามาเนตในระหว่างที่ทำการขนย้ายเธอถูกปลุกให้ตื่นขึ้นทำให้เครื่องบินที่ขนย้ายถูกทำลายจนตกทุกคนที่อยู่ในเครื่องบินลำนั้นตายหมดยกเว้นนิกเขามีความเกี่ยวข้องกับอามาเนตหรือไม่และเขารอดตายจากเหตุเครื่องบินตกได้อย่างไรไปรับชมกันได้เลยครับย้อนกลับไปเมื่อปี 1127 ณ ประเทศอังกฤษมีการประกอบพิธีกรรมฝังอัศวินสงครามครูเสดพร้อมกับอัญมณีที่ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งสำคัญที่อัศวินนั้นจะต้องเก็บไว้กับตัวแล้วฝังมันไปพร้อมกับเขาต่อมาในยุคปัจจุบันก็ได้มีการขุดพบโลงศพอัศวินสงครามครูเสดใต้ดินลึกลงไป 42 กิโลเมตรใต้แม่น้ำเทมที่ก่อสร้างทางรถไฟคอสเรลที่ใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปซึ่งโลงศพที่พบนั้นเป็นศพของอัศวินสงครามครูเสดครั้งที่ 2ที่ลุกลานอียิปต์ก่อนกลับมาประเทศอังกฤษไม่นานดรเฮนรี่ แจ็คเคิลองค์กรลับของเหล่านักวิทยาศาสตร์ผู้ล่าปีศาจก็ได้ใช้เส้นสายและอำนาจของตนเข้ามายึดพื้นที่สุสานอัศวินแห่งครูเสดดรแจ็คเคิลจึงรู้เบาะแสตำนานของเจ้าหญิงอามาเนตผู้กลายเป็นปีศาจจากผนังแกะสลักในสุสานอัศวินแห่งครูเสดดรแจ็คเคิลเล่าถึงตำนานเจ้าหญิงอามาเนตเมื่อประมาณ 5,000 ปีก่อนเธองดงามเจ้าเล่ห์และไร้ความปราณีเธอเป็นทายาทคนเดียวแห่งบัลลังก์อียิปต์สักวันหนึ่งบัลลังก์แห่งอียิปต์จะต้องเป็นของเธอจะถูกบูชาในฐานะเทพเจ้าที่ยังมีชีวิตแต่แล้วชะตากลับพลิกผันเมื่อฟาโรห์ดันไปถูกใจสาวรับใช้คนหนึ่งของเขาและในที่สุดฟาโรห์ก็มีลูกชายตอนนี้เด็กชายคนนั้นจะกลายเป็นผู้ครองชะตาชีวิตของอามาเนตและก่อนที่อำนาจเธอจะหลุดมือไปเธอต้องแย่งชิงมันคืนมาเธอจึงตัดสินใจมอบชีวิตของตัวเองให้กับปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุดเซธเทพเจ้าแห่งความตายอามาเนตทำข้อตกลงกับเซธอามาเนตเกิดใหม่ในร่างของปีศาจชั่วร้ายเธอฆ่าพ่อผู้เป็นที่รักและน้องชายที่เพิ่งเกิดมาและเพื่อให้พันธสัญญานั้นสมบูรณ์เธอสาบานว่าจะนำปีศาจมายังโลกของเราในร่างมนุษย์และพวกเขาจะล้างแค้นมนุษย์ด้วยกันในขณะทำพิธีอามาเนตถูกจับและด้วยบาปที่เธอก่ออามาเนตถูกทำให้เป็นมัมมี่ทั้งเป็นและถูกนำไปฝังไว้ที่ไกลแสนไกลจากอียิปต์ในความมืดตลอดกาลแต่ทว่าความตายเป็นเพียงประตูและอดีตที่ไม่อาจถูกฝังไว้ตลอดกาลณดินแดนเมโสโปเตเมียที่ปัจจุบันคืออิรักพันตรีนิก มอร์ตันและจ่าเวลเพื่อนซีของเขาตามหาฮารามที่ว่ากันว่าในนั้นมีสมบัติฝังเอาไว้มากมายซึ่งแน่นอนว่าฮารามที่นิกต้องการตามหานั้นห่างจากภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายจากกองทัพกว่า160 กิโลเมตรและพวกเขาเรียกตัวเองว่าผู้ปลดปล่อยโบราณวัตถุล้ำค่าไม่ใช่โจรนะครับมันไม่เหมือนกันและเมื่อพวกเขาลงไปยังที่ที่คิดว่ามีฮารามขุมสมบัติของเขาอยู่นั้นก็เจอกับกลุ่มตาลีบันกระหน่ำยิงไม่ยั้งพวกเขาทำได้แค่วิ่งหนีแล้วเวลคิดว่าพวกเขาต้องตายอยู่ที่นี่แน่นอนแต่ไม่นานก็มีจรวดยิงลงมาบริเวณที่พวกเขากำลังโดนกระหน่ำยิงจนเป็นหลุมขนาดใหญ่กลุ่มตาลีบันหนีไปแล้วและในขณะที่เวลคิดว่ารอดตายแน่แล้วเขากับเริ่มร่วงลงไปในหลุมลึกนั้นและในที่สุดนิกและเวลก็ได้พบกับฮารามที่พวกเขาตามหาเมื่อผู้พันกรีนเวย์มาถึงพวกเขาถูกต่อว่าอย่างหนักเพราะละเลยภารกิจและอยู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินมาตบหน้านิกเข้าเต็มๆเธอกล่าวหาว่าเขาขโมยแผนที่บอกพิกัดฮารามนั้นมาจากเธอหลังจากที่พวกเขานอนด้วยกันมาเธอคือเจนนี่ เฮลซี่นักโบราณคดีซึ่งเธอคือเจ้าของที่แท้จริงของจดหมายที่บอกพิกัดของฮารามและเมื่อเธอไปที่หลุมลึกนั้นก็พบกับฮารามอยู่ตรงหน้าเธอนั้นถึงกับพูดไม่ออกเพราะนั่นคืออารยธรรมอียิปต์โบราณบนอ่าวเปอร์เซียที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยและสมบัติที่อยู่ในนั้นมีมูลค่า650 ล้านปอนด์สเตอร์ลิงเจนนี่จึงตัดสินใจลงไปในหลุมลึกนั้นและแน่นอนว่านิก
แล้วเวลก็ไม่พลาดเช่นกันเมื่อลงไปถึงก้นหลุมเจนนี่พบคำจารึกที่เป็นบทสวดอยู่รอบกำแพงเธอจึงคิดว่าที่นี่คือสุสานส่วนนิกและเวลรู้สึกเหมือนว่าจะมีน้ำหยดลงมาโดนตัวพวกเขาซึ่งที่แท้จริงแล้วมันก็คือปลอดชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าปลอดทำให้สิ่งชั่วร้ายอ่อนกำลังลงพวกเขาจึงเดินตามทางที่ปลอดไหลไปรวมตัวกันและในที่สุดก็พบกับสมบัติมหาศาลที่นิกและเวลตามหาในขณะที่เจนนี่หยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพตามอาชีพนักโบราณคดีของเธอถ้ำถูกสร้างโดยมนุษย์เชื่อมต่อกับโถงทางเดินมีทางเชื่อมให้ปลอดไหลรวมกันไปอยู่เบื้องล่างซึ่งเป็นบ่อพิธีกรรมมีมหาปุโรหิตแห่งเทพอนุนจากเทวสถานในทีมมีโซ่พิธีกรรมกั้นไว้รอบบ่อมีการเตือนผู้บุกรุกเพื่อกันไม่ให้คนเข้ามาไม่มีข้าวของสำหรับการเดินทางไปโลกหน้าของคนตายไม่มีโถใส่เครื่องในไม่มีรูปสลักพวกทาสรับใช้การถูกฝังเช่นนี้เป็นชะตากรรมที่เลวร้ายกว่าความตายมียาม6 ตนอยู่รอบบ่อหันหน้าเข้าหาบ่อแทนที่จะหันออกและโซ่ที่รั้งอยู่กลางบ่อนั้นไม่ได้มีไว้ดึงขึ้นแต่มีไว้ถ่วงรั้งให้จมอยู่แบบนั้นเจนนี่รู้ได้ทันทีว่าที่นี่ไม่ใช่สุสานแต่มันคือคุกในขณะเดียวกันเวลได้รับวิทยุจากทหารที่อยู่ด้านบนว่าพวกเขาต้องกลับแล้วแต่เจนนี่ยังไม่อยากไปเพราะเธอต้องการให้ผู้เชี่ยวชาญจากไคโลมาตรวจสอบก่อนแต่อยู่ๆนิกก็ยิงโซ่ที่ยึดขาดและเผยให้เห็นโลงศพขนาดใหญ่แมงมุมเริ่มคลานออกมาเป็นจำนวนมากและกัดเวลไปเรียบร้อยแล้วส่วนนิกที่ยืนประจันหน้ากับโลงศพนั้นก็ได้เห็นนิมิตอามาเนสปรากฏตัวต่อหน้าเขาเพราะเขาเป็นผู้ปลดปล่อยเธอเขากลายเป็นคนที่ถูกเลือกจากนั้นเจนนี่ให้ทหารขนโลงศพนั้นขึ้นมาและบริเวณโดยรอบมีอีกาอยู่เต็มไปหมดจนหน้าขนลุกพวกเขานำโลงศพขึ้นเครื่องบินเพื่อนำกลับไปยังประเทศอังกฤษและดูเหมือนว่าเวลจะอาการไม่ดีเอามากๆจากที่เขาโดนแมงมุมกัดพวกเขาต้องรีบนำเครื่องบินขึ้นเพราะพายุทรายที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้เกิดจากธรรมชาติแน่นอนโลงศพของอามาเนสมีอายุประมาณ 5,000 ปีเจนนี่เริ่มต่อว่านิกที่เขาขโมยแผนที่มาจากเธอเพราะการค้นพบครั้งนี้มันยิ่งใหญ่และสำคัญมากสำหรับเธองานทั้งชีวิตของเธอที่เขาพยายามขโมยมันในขณะที่เจนนี่กำลังอ่านภาษาอียิปต์โบราณบนโลงศพของอามาเนสนั้นเวลก็ได้ตายไปแล้วบนเครื่องบินที่ใช้ขนโลงศพนิกเริ่มเห็นภาพนิมิตของอามาเนสตอนที่เธอทำพิธีกรรมเรียกเซตตามเสียงที่เจนนี่อ่านคำจารึกแต่อยู่ๆเวลก็ฟื้นขึ้นมาอย่างร่างไร้วิญญาณและพยายามตัดเชือกที่ยึดโลงศพออกเมื่อผู้พันกรีนเข้ามาขัดขวางเขาจึงใช้มีดแทงผู้พันกรีนจนตายแต่แล้วเวลก็กลับหันมีดมาทางนิกและเจนนี่นิกจึงยิงเวลไป3 นัดเขาล้มลงทันใดนั้นก็มีฝูงอีกาจำนวนมหาศาลบินเข้ามาชนเครื่องบินจนตกนิกพยายามช่วยเจนนี่โดยให้เธอใส่ร่มชูชีพเพื่อหวังว่าเธอจะปลอดภัยและในที่สุดเครื่องบินก็ตกลงสู่พื้นทุกคนที่นั่งมาไม่มีใครรอดชีวิตยกเว้นเจนนี่ที่ได้รับร่มชูชีพเธอถูกขอให้ช่วยหมอเพื่อยืนยันอัตลักษณ์ของศพในห้องดับจิตที่มีศพอยู่เรียงรายนิกฟื้นจากความตายและเขาตกใจเกือบช็อกเพราะเพื่อนสนิทของเขาเวลมายืนอยู่ข้างหลังแต่ว่าเวลนั้นตายไปแล้วและดูเหมือนว่าเขาจะโดนคำสาปนิกก็ด้วยเจนนี่และหมอเข้ามาในห้องดับจิตเพื่อยืนยันตัวศพแต่ก็ต้องตกใจที่เห็นร่างเปลือยเปล่าของนิกและเขายังไม่ตายเครื่องบินลำที่ตกนั้นกินรัศมีราว4 กิโลเมตรผ่านป่าบริเวณท่าเรือไอซ์ฟอร์ดโลงศพของอามาเนสตกห่างจากซากเครื่องบินไปหลายกิโลซึ่งตรงนั้นเป็นโบสถ์โบราณและเธอก็ได้ออกล่าเพื่อดูดพลังชีวิตของตำรวจที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อให้ตัวเองได้กลับมามีเนื้อหนังอีกครั้งแถมยังได้สมุนซอมบี้เพิ่มอีกด้วยนิกและเจนนี่มาดื่มที่บาร์เธอถามว่าเขารอดจากเครื่องบินตกได้ยังไงโดยที่ไม่มีรอยขีดข่วนเธอเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติของนิกและเล่าให้เขาฟังเกี่ยวกับเจ้าหญิงอียิปต์องค์หนึ่งที่ถูกลบออกจากบันทึกประวัติศาสตร์โดยเจตนาและพวกเขากำลังค้นหากฤษแห่งเซตมีดทำพิธีกรรมที่มีอัญมณีเม็ดใหญ่อยู่ที่ด้ามตำนานเล่าว่าเมื่อกฤษและอัญมณีมาอยู่ด้วยกันจะมีอำนาจที่จะเรียกเซตให้เข้ามาอยู่ในร่างของคนได้และเธอเชื่อว่ากิจนั้นต้องอยู่ในยุโรปซึ่งเธอคิดถูกเพราะกิจถูกขโมยมาโดยอัศวินครูเสดหลายศตวรรษแล้วกิจนั้นถูกแยกออกจากอัญมณีซึ่งอัญมณีถูกฝังไปพร้อมกับอัศวินครูเสดในอังกฤษที่ถูกค้นพบใต้แม่น้ำเทมส์
สุสานนั้นพาเธอและนิกไปพบอามาเนตและเมื่อเจนนี่เห็นพายุทรายและฝูงอีกาก็รู้ทันทีว่านั่นคือพลังของอามาเนตที่ต้องการทำให้เครื่องบินตกบริเวณที่กริดถูกซ่อนอยู่เวลที่ถูกสาปเรียกให้นิกไปเจอที่ห้องน้ำซึ่งแน่นอนว่ามีแต่นิกเท่านั้นที่เห็นเขาและในขณะเดียวกันเจนนี่ก็โทรหาดร.เฮนรี่แจ็คเคลเพราะเธอคิดว่าต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับนิกและมันอาจจะเป็นคำสาปดร.แจ็คเคลจึงบอกให้เธอพานิกกลับมาที่ลอนดอนทันทีและห้ามบอกอะไรกับเขาตัดภาพมาที่นิกและเวลในห้องน้ำเวลกำลังแซวนิกที่เดทกับเจนนี่และต่อว่านิกที่ยิงเขาถึง3 นัดบนเครื่องบินเวลบอกกับนิกว่าพวกเขาถูกสาปและมีทางเดียวที่จะถอนคำสาปได้คือนิกต้องทำทุกอย่างตามที่อามาเนตต้องการไม่งั้นพวกเขาทั้งคู่จะแย่ยิ่งกว่านี้เพราะนิกคือเซเทพาอีผู้ที่ถูกเลือกไม่มีทางหนีพ้นนิกตกใจที่ได้ยินและรีบวิ่งออกมาจากห้องน้ำอยู่ๆก็มีฝูงหนูจำนวนมากเข้ามาลุมเขาแต่แล้วเขากลับมาโผล่ที่กลางถนนเกือบโดนรถชนถ้าเจนนี่ไม่ได้บังเอิญมาช่วยเขาไว้ได้ทันนิกบอกกับเจนนี่ว่าพวกเขาทำให้เทพเจ้าโกรธเขาบอกเธอว่าเขาเห็นอามาเนตและเป็นไปไม่ได้ที่จะรู้จักศัพท์อียิปต์โบราณอย่างคำว่าเซเทพาอีที่แปลว่าคนที่ข้าเลือกในขณะเดียวกันเขาก็เห็นภาพนิมิตของเธออีกแล้วมัมมี่เหี่ยวๆอายุ 5,000 ปีและเขารู้ได้ว่าตอนนี้ร่างของเธออยู่ที่ไหนเขาจึงชวนเจนนี่ให้ไปด้วยกันงานที่เจนนี่ตามหามาทั้งชีวิตนิกเดินทางไปที่โบสถ์โบราณซึ่งอยู่บริเวณใกล้ๆแทนที่จะเป็นจุดที่เครื่องบินตกนิกจึงได้พบกับอามาเนตที่นั่นเขาถูกซอมบี้ลูกน้องของอามาเนตจับตัวขึ้นไปบนแท่นบูชาขณะที่อามาเนตกำลังจะใช้กริดแทงเข้าที่อกของนิกนั้นเธอได้สังเกตเห็นว่าที่ด้ามของกริดนั้นไม่มีอัญมณีเธอจึงหยุดพิธีกรรมทันทีจู่ๆเจนนี่ก็โผล่เข้ามานิกจึงบอกให้เจนนี่วิ่งทั้งคู่วิ่งหนีสุดชีวิตและดูเหมือนว่านิกเกือบจะทิ้งเจนนี่ไว้ที่โบสถ์นั้นแต่เธอวิ่งตามมาขึ้นรถได้ทันพวกเขาพยายามขับรถไปให้ไกลที่สุดแต่ดูเหมือนว่าอามาเนตจะอยู่ในหัวของนิกไม่ว่าเขาจะพยายามหนีไปไหนสุดท้ายแล้วก็กลับมาหาเธออยู่ดีพวกเขาขับรถหนีไปเรื่อยๆและสู้กับซอมบี้ไปพร้อมๆกันจนรถพลิกคว่ำและก่อนที่อามาเนตจะจับตัวนิกได้ก็มีทีมที่เข้ามาช่วยเหลือพวกเขาให้พ้นมืออามาเนตถูกจับด้วยลูกดอกที่เคลือบประหลอดแต่ดูเหมือนว่านิกเองก็ถูกจับมาด้วยเหมือนกันที่ลอนดอนนิกถูกพาตัวมาในที่ที่น่าขนลุกแต่ในนั้นมีอวัยวะและศพของสิ่งมีชีวิตโบราณปีศาจรวมถึงมัมมี่ถูกดองไว้เป็นจำนวนมากและคนที่นิกถูกมาพบก็คือดร.เฮนรี่แจ็คเคิลหมอด้านศัลยกรรมประสาทเคมีพยาธิวิทยาเชี่ยวชาญด้านภูมิคุ้มกันแถมเขายังเป็นทนายอีกด้วยดร.แจ็คเคิลเล่าถึงชายคนหนึ่งที่เขาคิดว่าตัวเองจะไม่เคยทำผิดจนกระทั่งเขาป่วยโรคร้ายก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆก่อตัวและเริ่มรุนแรงแต่โชคดีที่ตัวเขาเองเป็นหมอจากนั้นเขาพานิกไปพบกับอามาเนตที่กำลังถูกแช่แข็งอย่างช้าๆด้วยประหลอดซึ่งแท้จริงแล้วเจนนี่ทำงานให้กับดร.แจ็คเคิลงานเกี่ยวกับการล่าปีศาจระบุกักกันตรวจสอบทำลายและอามาเนตเป็นสิ่งโบราณที่สุดตั้งแต่ที่พวกเขาทำงานมาการแช่แข็งหรือดองศพโดยประหลอดที่อุณหภูมิติดลบ38องศาเซลเซียสทำให้ร่างกายของอามาเนตเหมาะแก่การผ่าเพื่อการศึกษาแต่เจนนี่ไม่เห็นด้วยเพราะอามาเนตเป็นพยานที่มีตัวตนของประวัติศาสตร์ที่แทบไม่มีใครรู้แถมตอนนี้เธอยังพูดได้อีกด้วยนิกสงสัยว่าเรื่องนี้เกี่ยวอะไรกับเขาดร.แจ็คเคิลบอกนิกว่าเขาถูกสาปและมันไม่เหมือนเป็นไข้ที่แค่กินยาแล้วจะหายแต่เขาคือคนที่ถูกเลือกให้เป็นร่างของปีศาจที่ชั่วร้ายที่สุดอามาเนตบอกเขาว่าไม่มีใครเปลี่ยนชะตากรรมตัวเองได้คำสาปจะไม่มีวันเสื่อมสลายนิกเริ่มพูดคุยกับอามาเนตด้วยภาษาอียิปต์โบราณเขาถามอามาเนตเกี่ยวกับพ่อว่าทำไมเธอถึงฆ่าพ่อตัวเองและทำไมเธอถึงฆ่าคนที่ถูกเลือกเธอบอกกับนิกว่าเธอจะมอบชีวิตอมตะให้ชายที่เธอเลือกและเธอรักพ่อของเธอสุดหัวใจเธอหวังแค่ให้เขาหันกลับมารักเธอบ้างเวลาแห่งการคืนชีพใกล้จะมาถึงนิกจะกลายเป็นเทพเจ้าเซธทั้งโลกจะก้มหัวแทบเท้าเขาจะอยู่เหนือความตายและอามาเนตจะเป็นราชินีของเขาเจนนี่พยายามเรียกเพื่อปลุกให้นิกตื่นจากภวังค์ดร.แจ็คเคิลต้องทึ่งกับสิ่งที่เขาได้เห็นนิมิตนั้นไปพร้อมๆกับนิกเจนนี่บอกกับนิกว่าอามาเนตกำลังหลอกใช้เขาและเธอเป็นห่วงเขาเพราะเธอเชื่อว่าลึกๆแล้วนิกนั้นเป็นคนดี
เพราะนิกช่วยชีวิตเธอด้วยร่มชูชีพที่มีเพียงอันเดียวแต่นิกคิดว่ามันยังเหลือร่มชูชีพอีกอันต่างหากไม่นานนักวิทยาศาสตร์ของดร.แจ็คเกิลที่อยู่บริเวณสุสานใต้แม่น้ำได้ค้นพบอัญมณีที่เป็นส่วนแยกของกริดเรียบร้อยและอามาเนตก็รู้เรื่องนั้นด้วยเช่นกันอามาเนตบอกกับเจนนี่ว่าที่เธอพานิกมาพบดร.แจ็คเกิลไม่รู้เหรอว่าดร.แจ็คเกิลต้องการฆ่านิกเพื่อเป็นการขัดขวางไม่ให้อามาเนตนำร่างเซธมาสู่ร่างของนิกเหมือนที่เคยฆ่าคนที่อามาเนตเลือกเมื่อ 5,000 ปีที่แล้วแต่นิกถูกดร.แจ็คเกิลหลอกว่าจะถอนคำสาปให้ในขณะเดียวกันอามาเนตพยายามร่ายคำสาปเพื่อให้คนในห้องแลบทำลายจุดปล่อยประหลอดเพื่อให้เธอหนีออกไปได้และเจนนี่เข้ามาต่อว่าดร.แจ็คเกิลเรื่องที่เขาพยายามจะฆ่านิกโดยนำกริดรวมกับอัญมณีและแทงนิกเพื่อให้เซธเข้าสิงร่างของนิกและทำลายเขาซะดูเหมือนว่าในขณะที่กำลังคุยกันอยู่อาการของดร.แจ็คเกิลเริ่มกำเริบเมื่อเขากำลังจะฉีดยาเพื่อรักษานิกกลับแย่งยามาทำให้ดร.แจ็คเกิลกลายร่างเป็นปีศาจเอ็ดเวิร์ดไฮท์น่ากลัวแข็งแกร่งและก้าวร้าวดร.แจ็คเกิลจะไม่สามารถกลับมาเป็นปกติได้หากไม่ใช้น้ำยาแยกบุคลิกที่เขาคิดค้นขึ้นมิสเตอร์ไฮท์ต่อสู้กับนิกในห้องที่ปิดล็อกในขณะเดียวกันผู้ที่ถูกคำสาปของอามาเนตได้ทำลายเครื่องปล่อยประหลอดที่เข้าสู่ร่างของเธอในที่สุดนิกก็ฉีดยาแยกบุคลิกให้กับดร.แจ็คเกิลได้สำเร็จและอามาเนตเองก็กำลังจะหนีออกมาได้เช่นกันอามาเนตเริ่มไล่มนต์เพื่อเรียกทรายอียิปต์ให้นำตัวนิกมาให้เธอนิกและเจนนี่วิ่งหนีจากอามาเนตและกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ใต้แม่น้ำเทมได้รับโทรศัพท์เตือนให้ระวังตัวและเก็บอัญมณีไว้ให้ดีเพราะอามาเนตกำลังจะไปหาเวลปรากฏตัวมาเพื่อบอกนิกว่าเขารู้ว่าอัญมณีอยู่ที่ไหนและให้นิกตามเขามาและภารกิจของเวลก็คือพานิกมาให้อามาเนตและอามาเนตไม่มีทางปล่อยให้เจนนี่รอดชีวิตในที่สุดอามาเนตก็มาถึงสุสานใต้แม่น้ำเทมเธอปลุกอัศวินครูเสดให้ตื่นขึ้นเพื่อรับใช้เธอให้ตามไปฆ่าเจนนี่นิกพาเจนนี่หนีไปทางท่อระบายน้ำพวกเขาโดนซอมบี้โจมตีจนตกไปในน้ำจากนั้นอามาเนตก็ปรากฏตัวและดึงเจนนี่ลงไปในน้ำนิกพยายามว่ายน้ำตามหาแต่ต้องพบว่าเจนนี่นั้นเหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณเขาพาเธอขึ้นจากน้ำมีซอมบี้มากมายพยายามลากเขาแยกจากเธออามาเนตเดินมาหาทั้งคู่พร้อมกับกริดนิกพยายามต่อสู้กับอามาเนตแต่ไม่เป็นผลเธอแข็งแรงเกินไปและขณะที่อามาเนตบีบคอนิกนั่นเองเขาก็เอื้อมมือไปหยิบกริดจากมือเธอและทุบอัญมณีที่ปลายกริดจนร้าวอามาเนตพยายามหยุดเขาและโน้มน้าวให้เขาคืนกริดให้เพื่อนำเซธเข้าสู่ร่างเขาหันไปมองที่เจนนี่และหวังว่าจะนำเธอให้ฟื้นคืนจากความตายเขาจึงใช้กริดที่ร้าวนั้นแทงตัวเองเซธเทพเจ้าแห่งความตายจึงได้เข้ามาสิงในร่างของนิกแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่เซธที่สมบูรณ์แบบอาจเป็นเพราะอัญมณีที่แตกร้าวทำให้เวลาที่นิกมองไปที่เจนนี่เขากลับเป็นอีกคนอีกครั้งและยังคิดถึงคำพูดของดร.แจ็คเกิลที่ขอให้เขาเสียสละตัวเองเพื่อส่วนรวมเขาจึงใช้พลังของเซธสู้กับอามาเนตและทำให้เธอกลับไปเป็นมัมมี่อีกครั้งหลังจากนั้นนิกใช้พลังของเซธเรียกเจนนี่กลับมาจากความตายได้สำเร็จแต่นิกไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้เขากลายเป็นตัวอะไรแต่เขารู้ว่าครั้งนี้เขาทำสิ่งที่ถูกเขาทำมันเพื่อเจนนี่เพราะตลอดชีวิตเขาไม่เคยทำสิ่งดีๆเลยดร.แจ็คเกิลมาถึงนิกก็หายตัวไปแล้วเหลือไว้แต่เพียงซากมัมมี่ของอามาเนตและเจนนี่บอกกับดร.แจ็คเกิลถึงความเข้าใจผิดของเขาที่มีต่อนิกว่านิกนั้นยอมเสียสละตัวเองเพื่อช่วยชีวิตเธอเพื่อนำเธอกลับมาจากความตายแต่การไถ่โทษของเขาแลกมาด้วยราคาที่แสนแพงตอนนี้เขาเป็นปีศาจไปแล้วถึงแม้ว่าเขาจะมีความเป็นคนอยู่แต่เขาก็เพิ่งได้ค้นพบพลังของตัวเองและไม่รู้ว่าด้านดีหรือด้านร้ายจะเป็นฝ่ายชนะส่วนนิกได้ใช้พลังของเซธเรียกเวลเพื่อนรักของเขาให้กลับมาจากความตายท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุนิกและเวลออกผจญภัยอีกครั้งและตราบใดที่เขายังมีความเป็นมนุษย์อยู่เขาจะพลิกแผ่นดินเพื่อหาวิธีถอนคำสาปนั้นและหาทางรักษาแต่ปีศาจไม่เคยจะหยุดพักและมันจะเรียกหาเขาตลอดไปเป็นยังไงกันบ้างครับ The Mummy 2017 เรื่องราวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าแท้จริงแล้วเหตุการณ์เหล่านี้ได้เกิดขึ้นจริงหรือเป็นแค่จินตนาการของผู้แต่งเท่านั้นสนุกตื่นเต้นลึกลับ The Mummy 2017 ทำรายได้ทั่วโลกไปทั้งหมด $409.2 ล้านจากทุนสร้าง
125ถึง195ล้านดอลลาร์สหรัฐได้คะแนนรีวิวจากเว็บ Rotten Tomato จากฝั่งผู้เชี่ยวชาญไปเพียง 15% เป็นมะเขือเทศเน่าและฝั่งผู้ชมเพียง 35% ส่วนคะแนนจาก IMDb Rating 5.4 เต็ม 10 คะแนนรีวิวน้อยไปอย่างน่าเสียดายอาจเป็นเพราะบทมัมมี่มันดูอ่อนเกินไปและมันไม่ดูแข็งแกร่งอาจจะต้องโหดมากกว่านี้และฉากที่ตัดไปตัดมาระหว่างอดีตกับปัจจุบันที่บ่อยเกินไปแล้วคุณล่ะรู้สึกอย่างไรสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับแต่ก็ขอให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับและถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังกันนะครับ